Fusion News ภูมิใจเสนอ Road Reporterสวัสดีครับ ผมเอก Fusion ครับ ผมเดย์ฟิวชั่นครับวันนี้เราอยู่ในรายการ Fusion News Fusion News ผมขอเรียนสัมภาษณ์ท่านสักนิดได้ไหมครับได้เดี๋ยวขอแปลงร่างกันนะครับครับโอเคครับครับ ครับมีอะไรว่ามาท่านมีความรู้สึกยังไงกับFusion Channel ของเราครับFusion Channel เหรอครับรู้อยู่ก็มีคนเคยบอกเหมือนกันนะเป็นยังไงครับก็เห็นเขาก็ว่ากันดีนะมีอะไรบ้างมีอะไรถ่ายไหมเนี่ยก็ผมจะเอาอันนี้มันนำเสนอท่านนะครับจะดีเหรอดีครับงั้นเดี๋ยวคุยกับเลขาก่อนแล้วกันได้ครับงั้นเดี๋ยวสักครู่ มีอะไรว่ามาเดี๋ยวสักครู่กลับมานะครับครับรีบหน่อยแล้วกันนะพอแล้วกลับมาแล้วองค์ออกแล้วพี่องค์ออกแล้วนะครับ องค์ออกแล้ว เราจะไม่เดือดร้อนนะครับเป็นเดวิดคนเดิมเลยโอเคมันไม่ใช่ท่านแล้วนะครับไม่ใช่ท่านแล้วออกแล้วนี่วันนี้เรามีของที่แบบของเฉพาะทางนิดนึงทางไหนเฉพาะสายอาชีพนี่ครับมันชื่อ Reporter จาก Road ครับ Road นะครับก็ใช่ครับเราจะเห็นกันบ่อยๆว่าเวลาเขามีถ่ายข่าวมีไปออกข่าวถ่ายข่าวกันใช่ไหมครับพี่นอกสถานที่สัมภาษณ์คนนู้นคนนี้คนนั้นเนี่ยก็จะมีไมค์ยาวๆอย่างเงี้ยทำไมมันต้องยาวก็มันจะได้ถือถนัดต้องยาวนิดนึงไม่ได้ถือถนัดหน่อยมีพื้นที่ในการถือเยอะใช่แล้วก็แบบบางทีแบบอยู่ไกลอ่ะก็ยื่นไปจะได้ยื่นไปได้พื้นที่อีกนิดนึงไปทิ่มหน้าท่านว่างั้นเถอะทิ่มหน้าท่านนี่แล้วมีอันนี้อีกมีที่สำหรับให้ติดแบบบิดแบนเนอร์ก็ได้แบนเนอร์จะเป็นติดสัญลักษณ์โลโก้อะไรเงี้ยจะเป็นช่องเนี่ยอย่างเมื่อกี้เราก็สาธิตให้ดูว่าเราประมาณสาธิตเมื่อกี้สาธิตนะครับเป็นจริงเป็นจังป้าย Fusion ไป Fusion Channel คุณจะติดอะไรก็ได้ช่อง28ช่องอะไรก็ได้ช่อง29อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับช่องอะไรก็ได้ก็จะสะดวกหน่อยแล้วก็ไมโครโฟนก็หน้าตาแบบนี้แล้วว่าจับต้องถืองี้เหรอก็ปกติเนี่ยเขาก็จะถือกันยาวๆนิดนึงให้มันรู้ว่ามันเป็นไมโครโฟนไม่ใช่ดาบไม่ใช่มีดอะไรอย่างเงี้ยที่จะไปทำร้ายผู้ให้สัมภาษณ์ใช่ครับให้เห็นมาแต่ไกลเลยนี่ไมโครโฟนนะในชุดมีอะไรอีกมีกระเป๋าก็มีกระเป๋าใส่นะครับแล้วก็มีนี่แหละไอตัวที่ติดแบนเนอร์นะครับแล้วก็ไมโครโฟนทีนี้พูดถึงไมโครโฟนนิดนึงนอกจากภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูแล้วมันสวยงามมันเหมือนกับนั่นแหละเวลาเขารีพอร์ตนั่นแหละถึงได้ชื่อรีพอร์เตอร์ไงแล้วนอกจากภาพลักษณ์รูปลักษณ์ของมันรูปลักษณ์ของมันก็ดูแล้วข้างในเป็นยังไงอย่างแรกเลยคือดูสวยงามเด่นชัดสวยงามแน่นอนจับถนัดมือน้ำหนักก็กำลังดีคงไม่มีใครเอาไปใช้ร้องเพลงก็จะทำก็ได้นะจะทำก็ได้เพราะคุณภาพของ diaphragm ก็ค่อนข้างดีเหมือนกันก็มี frequency response นะครับอยู่ที่ไม่ใช่ดิ frequency rate ใช่ไหม frequency range ที่ง่ายๆว่าความถี่เนี่ยตั้งแต่70 เฮิรตซ์จนถึง13 กิโลเฮิรตซ์ก็จะใช้ร้องเพลงก็ได้ได้อยู่แล้วก็เป็น polar pattern นี่เป็นแบบomni คือเป็นอันนี้มันจะต่างจาก carry on ทั่วๆไปใช่ครับเป็น omni นึกถึงภาพความพิเศษของมันคือนึกถึงภาพลูกโป่งรูปกลมแล้วเอานี่เสียบตูดลูกโป่งเข้าไปแล้วลูกโป่งแตกลูกโป่งก็จะกลมๆอันนั้นแหละคือแพทเทิร์นของเขาใช่ไหมเสียบเข้าในตูดไปนะมารอบทิศทางแล้วก็มันก็เหมาะกับการพูดกัน2คนแบบนี้ใช่ไหมฮะได้เลยหรือว่าตรงกลางใช่ไหมก็รับเสียงทั้ง2ฝั่งคือเสียงจะเข้าตรงนี้ก็ได้เข้าตรงนี้ก็ได้แต่ข้างล่างนี่จะไม่เข้าข้างบนใครก็จะพูดอย่างเงี้ย hello test ก็การเสียงทางด้านล่างด้านหลังทำไมก็ต้องเจาะตรงๆนี้สายกันไปอย่างนี้มันต้องสวัสดีครับท่านพี่เป็นไงครับมันต้องซ้อมไหมครับเพื่อให้ได้ระยะต้องซ้อมนี่แล้วไอ้ตัวแบนเนอร์เนี่ยก็ใส่ง่ายใส่กันเดี๋ยวเราใส่ดูปุ๊บนี่หนีบปากเข้าไปเนี่ยฮะใส่ง่ายแล้วพยายามยังไม่สุดพี่เดย์ใส่ไม่สุดต้องสุดกันสุดแล้วพี่สุดแล้วครับให้ตรงก่อนตรงก่อนนิดนึงพอใส่ปุ๊บเนี่ยก็พยายามให้ด้านนี้หากล้องพูดเสร็จปุ๊บมาอยู่ฝั่งนี้นะครับไม่รู้เรื่องแล้วกลายเป็นพัดไปเลยโอเค
เวลานักข่าวรอสัมภาษณ์ ใช่นักข่าวรอสัมภาษณ์ ใช่นะ สัมภาษณ์ ประโยชน์อีกอันหนึ่ง ใช่ นักข่าวรอสัมภาษณ์ ใช่ครับอันนี้ก็เป็นไมค์ไดนามิกเนี่ยเป็นไมค์ไดนามิกเป็นไดนามิกไมค์ก็ค่อนข้างจะทนทานนิดนึงนะครับก็น้ำหนักกำลังดี สำหรับใช้ภาคสนาม ภาคสนาม คือออกแบบมาให้สำหรับการใช้ภาคสนามใช้ภายนอก ใช่ใช้ภายนอก ก็ ภายนอก ภายนอก ใช้ภายนอก มัน ไม่ ควร ใช่ยาเฉพาะที่เลย มันค ไว้ วร ทาน มันควรจะมีคำอะไรที่ดีกว่าใช้ภายนอกไหม ใช้ภายนอกนี่แหละครับถูกต้องที่สุดแล้วครับ โอเค พี่ก็สามารถจะต่อกับอะไรเดี๋ยวจะมีพวกโหลดลิงก์อะไรนี่ก็ต่ออุปกรณ์เสริมของโหลดก็ใช้ได้ ใช่ หรือว่าต่อสายตรงๆไปเลยก็ได้นะครับ คือมันจะสามารถจะต่อกับอุปกรณ์ไวเลสของโรดซึ่งเราจะมารีวิวในเทปต่อไป คือจริงๆแล้วมันก็เป็นไมค์ชนิดหนึ่งนั่นแหละนะครับแต่ด้วยรูปร่างหน้าตานี้ให้เหมาะกับการใช้งานการจับการพกพาไปใช้งานด้านนอกแล้วก็ เพื่อไปใช้งานภาคสนาม ใช่ ภายนอกนั่นเอง ครับอันนี้ว่าเสียงดีไม่ดีนี่มันไม่ได้อยู่ที่ไมค์นะครับมันอยู่ที่คนสัมภาษณ์นะครับตัวสัมภาษณ์ถูกคนหรือเปล่า สัมภาษณ์ดีก็ดีไปนะสัมภาษณ์ไม่ดีอาจจะเจ็บตัว ใช่ก็คือความไวต่อการรับเสียงเหมาะกับการสัมภาษณ์ภายนอก แล้วก็ทนทาน แค่ทนทานแข็งแรง รูปทรงบอกกับผู้รายงานข่าว ผู้รายงานข่าว รีพอร์เตอร์ผู้รายงานข่าว ให้มี cover ให้ด้วยเก็บสะดวกง่าย แล้วก็สามารถหาซื้อได้ที่ไหนครับพี่ Fusion Far East Fusion Far และ East ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ใช่ดีลเลอร์โดยทางการ ดีลเลอร์ของเราพูดตัวแทนจำหน่ายของเราแล้วก็หรือถ้าจะมาชมอุปกรณ์ของโหลดอะไรมากมายก็มาที่นี่ได้ แล้วก็อย่าลืม Fusion Channel นะครับ เข้าไป กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคอมเมนต์มีความหมายกด Subscribe ติดตามกันไปแล้วก็จะมีของเล็กๆน้อยๆแจกให้เป็น นี่เมื่อไหร่เราจะจับฉลากแจกของ อีกไม่นานครับ อีกไม่นาน คุยกับเฮียจอร์ดแล้วเฮียจอร์ดบอกว่าเดี๋ยวจะแจกรถแจกบ้านแจกทุกอย่างเลย จริงเหรอ ไม่จริง จริงเด็ด จริง ตอนนี้เขาเพิ่มรางวัลอีกหลาย เพื่อนมาอีกเยอะเลย อีกเยอะเลยนะครับ ก็วันนี้ก็คงจะแค่นี้เดี๋ยวเราไปเจอกันเทปต่อไปใช่ไหมฮะ เอายัง ไปสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่าน ท่านอีกแล้วครับ มันต้องถือทางนี้เหรอ ก็ถือทางนี้ฮะ ทางนี้เลยทางนี้ ทางนี้ ผมขอสัมภาษณ์ท่านหน่อยครับ มีอะไรก็ถามมา ก็นี่แหละครับเรื่องนี้ไอ้ตัวนี้ท่านเห็นว่าคุณภาพดูแล้วเป็นยังไง ไม่รู้มามีใครถามไหมไม่รู้ ครับ